ร้อมพอไหมรายการนิ่มชื่ออะไรนะชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิดความฝันแล้วก็ความจริงประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหมชอบนะโอ้โหแล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่การเดินทางกับนิ่มนะคะที่ Journey เรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายเมืองเชียงของริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะตอนนี้นิ่มอยู่ที่เชียงของนะคะอยู่ที่ริมฝั่งโขงเลยแล้วที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเส้นทางสำหรับให้คนได้เดินออกกำลังแล้วก็รวมถึงมีเลนขี่จักรยานแล้วก็มีเลนรถด้วยแต่ความที่นิ่มรู้สึกว่าอิ่มเอิบกับการที่มาที่นี่เนี่ยมันเป็นความเงียบค่ะถึงแม้ว่าเชียงของจะไม่ได้มีความคึกคักเหมือนเมืองเลียบริมโขงเมืองอื่นแต่นิ่มรู้สึกว่ามาเชียงของมันได้มีความรู้สึกเหมือนเป็นหลวงพระบางเล็กๆมันเงียบๆเดินดูวัดเสาะหาวิถีชีวิตของคนซึ่งหายากมากขึ้นนะคะวิถีของคนที่มีชีวิตยึดโยงอยู่กับแม่น้ำโขงเพราะว่าแม่น้ำโขงได้รับการปรับทิศทางโดยมนุษย์นั่นเองนี่คือสวนผักที่ปลูกอยู่ตามริมตลิ่งของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำโขงนะคะเหมือนกับพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงหลายๆพื้นที่นะคะที่จะมีการทำการเกษตรหรือว่าปลูกผักกันบนชายหาดหรือว่าริมตลิ่งแต่ที่เชียงของเนี่ยนี่มาเจอความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะมันมีการปลูกพืชชนิดหนึ่งซึ่งเราเกือบจะไม่มีโอกาสได้กินแล้วก็รวมถึงว่าเกือบจะไม่มีใครทำแล้วด้วยสิ่งนี้คือการปลูกถั่วงอกด้วยทรายจากชายหาดของแม่น้ำโขงค่ะเสาะหาสิคะจนกระทั่งเจอว่าบ้านไหนยังทำถั่วงอกอยู่คุณลุงที่เขาปลูกผักอยู่ข้างๆก็พานิ่มมาที่บ้านของคุณยายอุไรค่ะโอ้โหมาพบทีนึงนิ่มก็บอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเขากำลังแพ็คถั่วงอกที่เก็บมาเนี่ยนะคะใส่ถุงเพื่อจะไปขายที่ตลาดคุณยายก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ทำไม่ไหวแล้วเพราะว่ารู้สึกปวดหัวก็เลยให้ลูกนั่งทำธรรมดาแล้วแกก็ช่วยแพ็คอยู่ที่บ้านนิ่มก็เลยได้โอกาสได้คุยคุณยายก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอายุ77แล้วก็ทำถั่วงอกโดยการปลูกด้วยทรายเนี่ยมาตั้งแต่ลูกๆยังเล็กๆอยู่หรือว่ายังไม่เกิดซึ่งคุณออกับคุณเอกเนี่ยก็บอกนิ่มว่าเกิดมาเนี่ยก็เห็นแล้วว่าที่บ้านน่ะทำถั่วงอก นานนะคะ30-40หรือเกือบจะ50ปีได้จะว่าไปถั่วงอกปลูกที่ไหนก็ได้นะคะแต่ว่าถั่วงอกที่นี่หรือว่าถั่วงอกจริงๆที่นี่เนี่ยเป็นถั่วงอกที่ปลูกกับทรายบนชายหาดของเชียงของริมฝั่งน้ำโขงและที่น่าสนใจก็คือว่าเป็นเจ้าสุดท้ายที่เหลือแล้วค่ะขอตามสิคะเราตื่นกันก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นเดินลงไปที่แปลงถั่วงอกบนหาดทรายด้วยกันถั่วที่แช่น้ำค้างคืนเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะคุณเอกพกลงมาด้วยประมาณครึ่งกิโลเพื่อจะมาเพาะในถังที่เจาะรูเอาไว้สำหรับระบายน้ำถั่วงอกที่นิยมปลูกที่นี่เนี่ยสมัยก่อนจะใช้2 พันธุ์ก็คือเป็นถั่วเขียวแล้วก็ถั่วแขกแต่ปัจจุบันนี้ใช้ถั่วแขกปลูกมากกว่าเพราะว่าแข็งแรงกว่าเริ่มต้นด้วยการเอาทรายลงก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วยเม็ดถั่วทำแบบนี้นะคะ 6-7 ชั้น
ความพิเศษของการใช้ทรายธรรมชาติที่นิ่มถามเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าทรายริมหาดแม่น้ำโขงเนี่ยมีความละเอียดแล้วก็มีแร่ธาตุทำให้เม็ดถั่วของเขาโตขึ้นมาเป็นถั่วงอกได้ดีกว่าเมื่อเพาะแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยดินฟ้าอากาศหรือน้ำค้างเราจะต้องมีการรดน้ำด้วยโดยการใช้น้ำจากแม่น้ำโขงนี่แหละเอามารดน้ำทุกวันพอวันที่3ปุ๊บมีการกลบทรายเพิ่มเพื่อไม่ให้ถั่วงอกออกเป็นใบเขียวพอวันที่4กลบทรายเพิ่มอีกแล้วก็รดน้ำอีกวันที่5ก็พร้อมที่จะเก็บกินแล้วการที่เราใช้สังกะสีปิดปากถังเนี่ยนะคะคุณอบอกว่าเพื่อให้มีความร้อนและอากาศสามารถเข้าได้ถั่วงอกจะยาวสวยแต่ถ้ามีการปิดฝาเลยปุ๊บถั่วงอกก็จะป้อมอ้วนแล้วก็ไม่โตหน้าหนาวสิคะน่าสนใจเพราะว่าถั่วงอกจะไม่ค่อยโดนแสงใช่ไหมคะจะมีแสงแดดน้อยคุณอบอกว่าจะต้องมีการห่มผ้าให้ถั่วงอกด้วยคือคนปลูกเนี่ยจะต้องเอาม้วนพลาสติกสีดำมาคลุมให้ทั่วเพื่ออบให้ร้อนทำให้ถั่วงอกงอกไวขึ้นฤดูหนาวค่ะจะต้องใช้เวลานานถึง8วันแทนที่จะเป็น5วันเหมือนฤดูอื่นๆถ้าเราคิดว่าหนักมันก็หนักแต่ถ้าเราคิดว่ามันแค่งานหนักแค่แป๊บเดียวแล้วเราก็ได้พักเราทำเช้ากับเย็นแค่นั้นเอง แต่พอถึงเวลาที่จะไปขายสดสิคะจะต้องมีการโทรศัพท์ไปที่ตลาดหุ้น ไม่ใช่ตลาดสดก่อนเพราะว่าจะต้องถามว่าของที่ตลาดมีพอไหมถ้าไม่พอเอากี่กิโลจะได้ล้างเอาไปจำนวนตามที่ลูกค้าต้องการมันจะสดมากกว่านี้ไม่มีแล้วอะค่ะแต่นี่ว่าถามว่าถ้าเผื่อว่าในตลาดยังมีอยู่ล่ะแต่ว่าถั่วงอกเราพร้อมให้ตัดแล้วทำยังไงคุณเอกกับคุณออก็บอกว่าให้เอาทรายกลบเพื่อไม่ให้เขากลายเป็นสีเขียวแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็มีออเดอร์มาเอง สรุปนะคะการปลูกถั่วงอกนี่ปลูกด้วยระบบน้ำก็ได้หรือว่าระบบทรายก็ได้แต่การปลูกด้วยทรายเนี่ยค่ะจะทำให้ถั่วงอกมีการเติบโตมีรสชาติแล้วก็มีสีสันต่างกันคนปลูกเองก็เก็บรักษาได้ง่ายด้วยปลูกกับทรายเนี่ยจะเห็นไหมคะว่าถั่วงอกเนี่ยเขาจะลำตัวยาวและสีจะขาวกว่าเมื่อเทียบกับถั่วงอกที่เรากินธรรมดาจะมีสีออกเหลืองแล้วก็มีความอ้วนมีความโค้งมากกว่าก็เดี๋ยวนี้ก็เมื่อก่อนนะแต่ละหมู่บ้านนะมีหาดทรายของเขาเองหมดเลยนะอย่างบ้านพี่อ่ะเวียงดอนชัยก็จะมีหาดตรงนี้วัดหลวงก็ต้องท่าผาถ่านตรงนั้นตอนที่เขายังไม่เทปูนนะก็จะเป็นหาดทรายให้เด็กเล่นวัดหลวงก็มีวัดแก้วก็มีหัวเวียงก็มีคือตอนเราเป็นเด็กท่าใครท่ามันห้ามข้ามท่าประมาณนั้นเลยเด็กๆอ่ะเกือบ2 หาดท้ายก็มีของเขาก็เล่นของเขาแต่เดี๋ยวนี้เชียงของเหลือที่นี่ที่เดียวละจริงๆหาดทรายอ่ะเหลือที่นี่ที่เดียวนี่มันเป็นโชคดีหรือเปล่าเราเลยยังทำถั่วงอกได้อยู่เนี่ยก็ใช่เพราะว่ามีผาถ่านนะฮะผาถ่านช่วยแบบเหมือนบังตรงนี้ไว้อ่ะก็เลยทำกระแสน้ำตรงนั้นใช่ไหมใช่ค่ะมันก็เลยมีดอนทรายก็คือดอนทรายมันไม่ได้หายไปไหนแต่อย่างอื่นที่อื่นมันโดนน้ำซ้อไปด้วยน้ำพี่จีนปล่อยมาแต่ละทีก็อย่างว่าเลยดูบทจะปล่อยก็ปล่อยบทจะแห้งก็แห้งรู้ไหมว่าน้ำเคยท่วมสูงสุดจนไปถึงข้างบนเลยนะตอนที่เขาปล่อยใช่ไหมใช่เขื่อนแตกดูอ๋อตอนที่เขื่อนแตกใช่มันคือเราก็เข้าใจว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนอันนั้นเราพอจะเข้าใจพอจะเรียนรู้ได้แต่พอมีการเปลี่ยนธรรมชาตินี่ไปไม่ถูกเลยนะใช่ค่ะหนักเลยเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วไหมคะโอ้ช่วงมันเป็นมาหลายปีแต่หลังๆวันนี้มันจะหนักขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนแบบเราไม่รู้เราเดาอะไรไม่ถูกเลยอ่ะอย่างน้ำเราไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่แต่อย่างเมื่อก่อนเราหน้าฝนน้ำมาก็ปกติเราก็ยกของงอกขึ้นแต่เดี๋ยวนี้เมษาน้ำท่วมมกราน้ำท่วมอย่างเงี้ยมันใช่ไหมใช่ ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นปัญหาของเราคนเดียวไหมอ่ะ
ไม่นะมันเป็นปัญหาของชุมชนเลยแหละอันนี้ต้องบอกเลยนะน้ำท่วมตัวเนี้ยมันก็คือมันเป็นปัญหาของชุมชนมันไม่ใช่เดือดร้อนแค่คนที่ทำถั่วงอกอย่างเดียวคนที่ทำสวนผักริมน้ำแล้วก็ท่าเรือข้ามฟากจุดผ่อนปลนข้างผาถ่านนี่อีกเวลาน้ำท่วมมาเขาก็ลำบากคือตอนนี้ก็คือได้แต่เฝ้าระวังอย่างเดียวป้องกันเฝ้าระวังป้องกันนี้ก็คงจะไม่ได้เพราะเราต้องเฝ้าระวังแล้วเราก็ต้องดูติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องน้ำแล้วเราเป็นคนตัวเล็กๆใช่เราไม่ใช่คนตัวใหญ่ถ้าเกิดเขาระเบิดเกาะแก่งก็ปัญหาก็ยิ่งเยอะและยิ่งตอนนี้นะแค่เรือเขาเรียกเรืออะไรเรือนำเที่ยวอ่ะขึ้นซัดฝั่งก็พอสมควรแต่ถ้าเป็นเรือพาณิชย์หนักเราไม่รู้ว่าเขาหนักกี่ตันเลยลักซัดเข้าฝั่งทีนึงทรายเราจะขนาดไหนแล้วฝั่งมันจะหายไปขนาดไหนอย่างเงี้ยนี่ก็มันเป็นผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีเรือพาณิชย์อะค่ะถ้ามาเชียงของคราวหน้านะคะนิ่มรับประกันว่ายังไงก็ยังมีถั่วงอกที่ปลูกจากทรายให้ทานกันอยู่ไปหาซื้อได้ในตลาดแต่ไม่รับประกันนะคะถ้ายังมีการตะลุยสร้างเขื่อนทั้งเหนือน้ำและปลายน้ำอยู่วิถีชีวิตของคนจะเป็นยังไงมันกระทบกับห่วงโซ่อาหารของเราแน่นอนค่ะนิ่มชอบนิ่มก็แชร์แบบที่นิ่มชอบเนาะถ้าเผื่อว่าดูแล้วชอบช่วยแชร์ด้วยแล้วเจอนิ่มกันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องเล่าในการเดินทางคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะพร้อมพร้อมไหม รายการนิ่มชื่ออะไรนะชื่อ Journey เป็นการเดินทางของความคิดความฝันแล้วก็ความจริงประมาณว่านิ่มชอบนิ่มแชร์ดีไหมชอบนะโอ้แล้วทำไมทำหน้าอย่างนี้